ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแฮมตันพบอัญมณีลมพลังเข้าสู่ล่าง เขาลอยตัววิ่งบนอากาศควบคุมลมพายุดำถล่มเมืองแฮมสเตอร์ดำประกวดแฮมตันสร้างพายุโจมตีพายุดำเขาสู้กับแฮมสเตอร์ดำพ่ายแพ้และถอยแฮมสเตอร์ส่งพลังให้เขาแข็งแกร่งขึ้นแฮมตันชนะพายุดำสลายไปพวกหนูน้อยชื่นชมและยินดี